ตั้งใจแทบไปเรื่อยๆเลยครับเนี่ยครับขอให้คลิปนี้ทะลุถึง1 ล้านวิวแล้วกันนะครับภายใน2-3 วันนี้นะครับรายได้มาสักนิดหนึ่งก็ดีนะครับไม่เป็นไม่ได้ก็ขอเป็นสักลาบสักมือหนึ่งนะครับขอบคุณพี่เบิ้มนะฮะ ครับผมได้ครับลาบนเพลงนี้ก็ใจนะครับทำเมืองเพราะๆนะฮะฝากชื่อฝากเสียงวิญญาณมาเหนือเมฆไว้ในอ้อมอกของใจด้วยนะครับบ่มี